ถึงต้องพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน ทำไมถึงต้องเป็นตัวเองทุกวันเพราะว่าสำหรับผมมองว่า การที่คนเรารู้ก่อนผลลัพธ์มันย่อมไม่เท่ากับคนที่ยังไม่รู้อยู่แล้ว เราเริ่มทำก่อนเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเราสูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว ผมเคยไปฟังพี่ซีเคพูดมา เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟัง คือพี่ซีเคเขาบอกว่า ถ้าสมมติมีลิงอยู่ตัวหนึ่งครับ ผมควักเงินให้เขา1,000,000อ่ะแล้วก็ให้กล้วยอีกใบหนึ่งอะคิดว่าลิงจะเลือกอะไร ก็ต้องกล้วย ใช่ลิงเลือกกล้วยครับ เพราะว่าลิงไม่รู้ว่า1,000,000นั้นอ่ะ เอาไปซื้อกล้วยได้กี่ใบ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนเราครับ รู้มากกว่า ย่อมมีผลลัพธ์ที่แตกต่างอยู่แล้ว ได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่ทุกอย่างนะครับ มันมีสิ่งที่ได้เราก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องเสีย เหมือนว่าความสำเร็จที่เราจะได้มา มันก็คงต้องมีราคาต้องจ่ายอะเนาะแต่ผมมองว่ามันคุ้มครับสำหรับผมนะ